าต่างประเทศนะคะซึ่งอยู่ในส่วนของภาษาจีนค่ะในส่วนของกิจกรรมของเรานะคะจะมีการวาดรูประบายสีหน้ากากค่ะการเขียนคำอวยพรติดต้นไผ่ตามความเชื่อของคนจีนค่ะและการระบายสีและเป่าสีค่ะจะทำเกี่ยวกับโยเกิร์ตแล้วก็จะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่บนมะพร้าวแล้วก็ธรรมชาติค่ะแล้วเราจะแบ่งขายเพื่อที่จะขายโยเกิร์ตเราทำมาจากแลคโตบาซิลลัสและสดยังไม่ตายนะนี่ค่ะเปิดนะคะชื่อน้ำตาลนะคะพวกผมที่น่าเคยกิจกรรมพัฒนาเรียนหรือว่าวายซีแล้วก็มีเมนูแล้วก็มีแนะแนวด้วยค่ะโดยกิจกรรมของพี่นะคะเป็นกิจกรรมวายซีคือเราจะให้เล่นบิงโกนะคะเป็นบิงโกทักษะการให้คำปรึกษาของวายซี9ทักษะค่ะแล้วก็มีการผลิตจากวัตถุดิบเหลือใช้ค่ะแล้วมันก็มีการทำผักสลัดโลจากผักที่ปลูกเองค่ะเป็นผักออร์แกนิกค่ะอย่าลืมเข้ามาบูธพี่นะคะที่เราไปแข่งกันถ่ายภาพยนตร์เรื่องสั้นคือวันนี้ได้รางวัลมานะคะก็เชิญมาเล่นได้ค่ะที่ซุ้มสังคมศึกษาค่ะครับก็สวัสดีครับผมยั่งยืนนะครับของกลุ่มสาระภาษาไทยนะครับวันนี้เราอยู่กับซุ้มกิจกรรมของสาระภาษาไทยนะครับเราภายในซุ้มของเรานะครับก็จะมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับเดินเข้ามาก็จะเป็นกิจกรรมร่วมไทยนะครับเพื่อทายคำถามรับรางวัลที่เรามีแจกหลายอย่างครับและเมื่อเดินเข้าไปนะครับเราก็จะพบกับกิจกรรมที่มีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการเขียนคำนะครับแล้วก็ถ้าเข้าไปลึกๆหน่อยก็จะเป็นกิจกรรมบิงโกพยัญชนะไทยนะครับที่ให้ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยนะครับนอกจากนี้เรายังมีป้ายความรู้ต่างๆเกี่ยวกับภาษาไทยมากมายให้ได้เข้ามาชมแล้วก็ศึกษากันนะครับ
สาระของเรานะคะก็จะเป็นสาระวิทยาศาสตร์กิจกรรมของพี่ก็คือลูกเป็ดเต้นระบำค่ะสาเหตุที่ลูกเป็ดเต้นระบำนะคะก็คือในนี้เราจะใส่สารอะไรโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตไปแล้วก็อยากให้ลูกเป็ดเต้นระบำได้เนี่ยเราก็จะใส่กรดแอซิติกลงไปกรดแอซิติกก็จะทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตพอทำปฏิกิริยาเนี่ยจะได้โซเดียมไฮโดรเจนน้ำแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์โดยคาร์บอนไดออกไซด์จะไปเกาะตัวกับลูกเป็ดทำให้ลูกเป็ดเกิดการเคลื่อนที่ค่ะ Farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi-ho the dairy-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi-ho the dairy-o, the farmer takes the wife. ได้ผ่านไม่ผ่านเลยเหรอ5ก็ได้เหรียญบาท10 เหรียญ Hi-ho the dairy-o, the child takes the dairy. ใส่สี ห้องสมุดนะครับแล้วก็ด้านหน้าอาคาร4ชั้นนี้ก็จะมีกิจกรรมการเล่นการศึกษา The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi-ho the dairy-o, the cow takes the dog. The dog takes the cat, the dog takes the cat. Hi-ho the dairy-o, the dog takes the cat. The cat takes the mouse, the cat takes the mouse. Hi-ho the dairy-o, the cat takes the mouse. The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese. Hi-ho the dairy-o, the mouse takes the cheese. The cheese stands alone, the cheese stands alone. Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi-ho the dairy-o, the cheese stands alone. สวัสดีครับวันนี้ในส่วนของซุ้มนี้เราจะเป็นซุ้มเกี่ยวกับการงานอาชีพและเทคโนโลยีครับด้านขวานี้จะเป็นทอดมันของที่ประชาชนได้จากทอดมันเนี่ยเราจะมีการเปลี่ยนจากเนื้อปลาแล้วก็ทดแทนเป็นผักครับเพื่อลดต้นทุนครับและในข้างในเราจะเป็นงานศิลปะต่างๆมีทั้งงานการตัดดอกไม้รวมถึงการจัดห้องจัดแต่งห้องครับมีส่วนลดต่างๆ
โอ้ยไม่เดียวไม่ใช่ตัวจิ๋วไปเอาชิ้นเล็กตัวเนี้ยมันจะเรียกว่าที่มาของมันเนี่ยมันเป็นใช่เท่าที่ถึงจะทำนี่แหละแล้วอะไรเด็กกว่าอะไรสวัสดีค่ะ พวกเรากิจกรรมห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดของเรานะคะก็มีซุ้มทำหนังสือนะคะ เป็นกิจกรรมทำมือทำหนังสือขึ้นมาให้น้องๆเอากลับบ้านได้ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมตอบคำถามนะคะ แล้วก็มีอาเซียนค่ะ แล้วก็มีห้องสมุดค่ะ กิจกรรมของเรามีของรางวัลแจกด้วยนะคะเชิญน้องๆมาร่วมกิจกรรมห้องสมุดได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ชื่ออะไรครับ เด็กหญิงชลันตาตอนน้ำผม มาจากโรงเรียนอะไรฮะ อยู่เมืองแกงวิทยา กิจกรรมนี้คือทำสมุดใช่ไหม คุณทำมือ สนุกไหมฮะ สนุกค่ะ สนุก โอเค เ